เพื่อนๆคิดว่าคันไหนจะทำเวลาได้ดีที่สุดในระยะทาง402เมตรหรือว่าควอเตอร์ไมล์ระหว่าง BYD Seal Performance กับ Porsche Taycan 4S วันนี้ผมตัง CSL จะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบกันครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาหาคำตอบระหว่างรถไฟฟ้าเยอรมันเจอกับรถไฟฟ้าจีนอย่าง BYD คันไหนจะทำเวลาได้ดีสุดเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับมาฟังสเปครถที่ผมนั่งกันอยู่ก่อนเลยแล้วกันนะครับ Taycan 4S มากับมอเตอร์หน้าหลังนะครับ Permanent Excited Synchronous 2 ตัวให้พละกำลังอยู่ที่408แรงม้าแต่ว่า Seal Performance มากับพละกำลังที่อยู่ประมาณ500กว่าแรงม้าจะสู้ได้ไงต้องบอกว่า Porsche เนี่ยมีลูกเล่นเยอะนะครับหนึ่งในนั้นคือ Launch Control แม้ว่าจะเป็นรถไฟฟ้านะสามารถเพิ่มพละกำลังให้น้องไทคานคันนี้ไปจบที่530แรงม้าได้แล้วก็แรงบิด640นิวตันเมตร0ถึง100โรงงานเข็มไว้อยู่ที่4วินาทีส่วนน้ำหนักนะครับ 2,200 กิโลกรัมหรือว่า 2.2 ตันต้องบอกว่าเป็นรถที่หนักมากนะครับเพราะเป็นรถไฟฟ้านั่นเองจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ2สปีดนะครับเป็น All Wheel Driveออกมาช่วงประมาณปี 2020 ราคาเปิดตัวนะครับ AAS ทำราคาอยู่ที่ 7,550,000 บาทนั่นเองนะครับส่วนราคามือ2ก็อยู่ประมาณ 6,300,000 6,700,000 ประมาณนี้นะครับแล้วแต่ Config Option มาเป็นยังไงส่วนน้องอุ๋งที่อยู่ข้างผมนะครับ BYD Seal Performance ใช้มอเตอร์2ตัวเหมือนกันคู่หน้าเป็น Asynchronous Motor ส่วนคู่หลังเป็น Permanent Magnet Synchronous Motor จับคู่กับเกียร์ Single Speed ส่งกำลังไปทั้ง4ล้อนะครับหรือว่าเป็นระบบขับเคลื่อนแบบ All Wheel Drive เหมือนกันให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่523แรงม้าก็ใกล้เคียงกับ Taycan 4S คันนี้เลยส่วนแรงบิดนะครับจะมากกว่า 4S นิดนึงอยู่ที่670นิวตันเมตร0ถึง100โรงงานเคลมไว้ 3.8 วินาทีส่วนน้ำหนักนะครับก็ใกล้เคียงถือว่าทั้ง2คันนี้มันใกล้เคียงกันมากนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักแรงม้าแรงบิดน่ารุนมากเอาจริงๆนะครับอยู่ที่ 2,185 กิโลกรัมหรือว่า 2.2 ตันนั่นเองเปิดตัวนะครับในปี 2023เอาจริงๆตอนที่อัดอยู่นี่คือรถเพิ่งแบบพี่เขาเพิ่งรับรถมาแล้วเอามาลองเลยนะครับสดๆร้อนๆเลยราคาต้องบอกว่าเป็นรถที่น่าเล่นที่สุดในณเวลานี้นะครับในปี 2023 นี้เพราะว่าให้พละกำลังมาอยู่ที่500กว่าแรงม้าแต่เปิดราคามาเพียง 1,599,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับตัวท็อปถ้าเพื่อนๆเห็นแบตช์ข้างหลังนะครับสำหรับตัว Performance คือเขียนไว้ว่า 3.8 วินาทีก็ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปที่แบบค่อนข้างอวดอยู่ค่อนข้างเบ่งเลยแหละเอางี้ดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับไม่ต้องฟังซาวด์เช็คด้วยนะครับเพราะว่าทั้งหมดของวันนี้ที่เอามาเป็นรถไฟฟ้านะครับพร้อมวิ่งเลยมาส่วนสเปครถผมทิ้งชาร์จไปตรงนี้เพื่อนๆกดหยุดดูได้เลยครับเอาเรื่องโอ้โหแรงมากนะครับแมวน้ำตัวนี้โอ้ดึงอยู่เสียงอย่างดีโอ้ยเขาดึงอ่ะโอ้ไปแล้วไทคานจริงครับเพื่อนๆเมื่อกี้ซิลเป็นไงครับแมวน้ำตัวนี้ดึงมากครับน้องซิลแบบห่างกันไม่เยอะขออีกทีนึงครับเพื่อนๆขออีกทีนึงเดี๋ยวก่อนนะครับคือมีหลายคนนะครับเพื่อนๆหลายคนอินบ็อกซ์เข้ามาหรือว่าคอมเมนต์มาว่าอยากเอารถมาวิ่งด้วยจริงๆทักเข้ามาหาเราได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับใน TikTok Instagram Facebook Fanpage นะครับติดต่อมาได้เลยว่ามีรถอะไรอยากมาวิ่งอะไรเพราะว่าจริงๆผมถ่ายไม่ทันแล้วก็หารถให้ดูไม่ทันด้วยนะครับก็แนะนำว่าเพื่อนๆมาจอยกันเลยดีกว่ารอบ2ครับมาดูกันหน่อยน้องอุ๋ง
200 เมตรทิ้งโอ้ยสูสีโดนไหลอีกแล้วครับไป 200 เมตรทิ้งแล้วเหมือนจะสู้มาพยศเขาไม่ได้จริงเอาเรื่องโหแต่น้องซิลวิ่งได้ขนาดนี้ผมแบบประทับใจมากครับคือช่วง200 เมตรแรกคือมันวิ่งหน้าชิดกันมาเลยหน้าแบบตีคู่ตีเสมอกันมาเลยกับน้องไทคานคันนี้แล้วรถขับ4ทั้ง2คันคือมันออกตัวดีมากเลยครับส่วนเสียง artificial sound ของไทคานคือแบบออกดีกว่าคือไปเลยมันให้อารมณ์นะครับเพื่อนๆคือแม้ว่าจะรถไฟฟ้าแบบหลายๆค่ายอย่าง BMW มี Hans Zimmer ประพันธ์เพลงให้ของไทคานก็ดูแบบวาบๆดูแบบ Space Jam อะไรอย่างนี้นิดนึงก็ไม่ทำให้รู้สึกเบื่อเวลาเราขับรถไฟฟ้านะเพราะว่าปกติผมขับแบรนด์อื่นๆนี้มันจะเงียบมาครับรอบสุดท้ายเอาให้ชัดครับออกดีกว่าคือไปเลยโอ้ยหัวโยกออกดีกว่าคือไปเลยไปแล้วโอ้ยหัวโยกบ๊ายบายจบ402 เมตรประมาณเกือบ200นะครับประมาณ193 กิโลเมตรเป็นไงครับน้องซิลออกดีทุกรอบแล้วไหมหรือว่าจะเอาอีกหรือว่ายังไงดีสุดแล้วครับแต่สู้ไม่ได้จริงเรามาสรุปกันนะครับเพื่อนๆว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างมีเพื่อนๆไม่วายขอ Tesla vs Seal ก็จะขาดมาพยศแห่งเมืองสตุตการ์ดจากเยอรมันอย่างPorsche Taycan ไปมันก็ยังไงอยู่นะครับผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า Taycan มีรุ่นย่อยอยู่มากถึง5รุ่นก็ไล่มาตั้งแต่ Taycan ตัวเบสขับหลัง Taycan 4S Taycan GTS Taycan Turbo แล้วก็ Taycan Turbo S ซึ่งตัวที่ใกล้เคียงกับ Seal Performance ก็คือคันนี้ Porsche Taycan 4S พละกำลังทั่วไปที่ให้มาอยู่ประมาณ400ต้นๆแต่ถ้าเพื่อนๆเข้า Launch Control Taycan จะหยิบพละกำลังมาให้ใช้มากถึง530แรงม้า650 นิวตันเมตรแหมลูกเล่นเยอะจริงๆรถไฟฟ้ามี Launch Control ด้วยซึ่งดูภาพรวมทั้งน้ำหนักแรงม้าแรงบิดระบบขับเคลื่อนคือมาเท่ากันเลยก็ว่าได้นะครับต่างกันน้อยมากส่วน Drag Coefficient BYD ก็ทำได้ดีกว่าอยู่เล็กน้อยนะครับอยู่ที่ 0.219 แต่Taycanอยู่ที่ 0.22 CD เอางี้นะครับเดี๋ยวจะมีดราม่าว่าคันนู้นแพงกว่าคันนี้ภาพลักษณ์ดีกว่าคันนั้น ผมเข้าใจครับแต่เผอิญว่า Drag Racing คือการทดสอบความเร็วซึ่งเป็นปัจจัยเล็กๆของการเลือกซื้อรถก็จริงแต่หลักๆอยากให้เพื่อนๆดูที่ performance หรือว่าสมรรถนะของรถแพงไม่จำเป็นต้องแรงเสมอไปก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับทั้ง3รอบของTaycanจะนำตลอดลากยาวทุกช่วงความเร็วก็ไม่น่าเป็นที่ผิดหวังสำหรับม้าเยอรมันนะครับส่วนน้องอุ๋งอย่าง BYD ทำได้ในระดับที่ดีมากๆเป้าจริงๆสำหรับใครที่ชอบรถที่ให้พละกำลังมามากๆสนใจแค่โดนกระชากหัวติดเบาะแต่แอบเสียดายโดนล็อกท็อปสปีดอยู่ที่190 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเทียบอัตราส่วนราคาต่อแรงม้าคือให้มาคุ้มที่สุดในตลาดณเวลานี้โดยที่ Porsche Taycan 4S สามารถทำเวลาได้ดีสุดในระยะทาง402 เมตรหรือว่าคอร์ดไมล์อยู่ที่ 11.63 วินาทีส่วนน้องอุ๋ง Performance ก็ตามมาที่เวลา 12.18 วินาทีนั่นเอง
ส่วนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง CSL Auto Time ด้วยนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากดูคลิปไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกเราเหมือนเดิมด้วยนะครับจะได้พยายามหาคู่ให้ดู